เดี๋ยวจะไปติดตามกับคุณถาวรเสนเนียมนะครับซึ่งก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้งกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยและเป็นอดีตแกนนำกปปสด้วยอยากสอบถามคุณถาวรว่าข้อเสนอที่จะไปพูดคุยหรือกรรมาธิการวิสามัญจะเชิญไปคุยเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างและอยากจะสะท้อนแนวคิดอะไรกับกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้บ้างเดี๋ยวไปติดตามกับคุณถาวรนะฮะตอนนี้สายท่านพร้อมแล้วคุณถาวรครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านพิธีกรและท่านผู้ชมผู้ฟังครับครับคุณถาวรครับทราบข่าวว่าเป็น1 ใน 4แกนนำในห่วงเวลาของการชุมนุมนะฮะกลุ่มต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยที่กรรมาธิการวิสามัญจะเชิญไปพูดคุยด้วยนะครับหลักๆเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องไปตีความเกี่ยวกับเรื่องความคิดเห็นทางการเมืองความเห็นต่างทางการเมืองในการชุมนุมณขณะนั้นเนี่ยว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมองมิติของการตีความอย่างไรเพื่อจะนำไปถอดว่าการนิรโทษกรรมมันจะครอบคลุมเรื่องต่างๆด้วยหรือไม่อย่างไรอันนี้เตรียมข้อมูลอย่างไรบ้างที่จะไปพูดคุยกับคณะกรรมาธิการวิสามัญครับคุณถาวรครับสิ่งแรกครับความคิดเห็นทางการเมืองที่นำไปสู่ความขัดแย้งแล้วพี่น้องประชาชนหรือนักการเมืองบางคนบางกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวแสดงออกต่อต้านนักการเมืองที่เป็นผู้มีอำนาจในทางแหนหรือที่เรียกว่ารัฐบาลในขณะนั้นสิ่งแรกครับนั่นคือแต่ละรัฐบาลจะมีนโยบายในเรื่องของการป้องกันปราบปรามการทุจริตแต่เมื่อได้เข้ามาเป็นรัฐบาลกลับเป็นผู้ที่ทำการทุจริตอย่างมากความคิดเห็นทางการเมืองในเรื่องของการทุจริตในปี 2549 ฝ่ายประชาชนและนักการเมืองจำนวนหนึ่งก็เห็นว่าการกระทำของรัฐบาลที่ทำการทุจริตนี่เขาไม่เห็นด้วยแต่เขาบอกว่าทุจริตได้ขอให้มีผลงานพี่น้องประชาชนชาวพันธมิตรก็ทนไม่ได้ก็ออกมาเคลื่อนไหวเรียกว่าเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับต่อมาในปี 56-57 มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวการนำนโยบายรับจำนำข้าวมาใช้ที่เรียกว่า implementation แต่เข้าแฝงไว้ด้วยการทุจริตและไปออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ทุจริตพี่น้องมวลมหาประชาชนและสสจำนวนหนึ่งที่เรียกว่าแกนนำกปปสซึ่งผมอยู่ในจำนวนนั้นด้วยก็ออกมาเคลื่อนไหวเดินขบวนขับไล่รัฐบาลนะครับความขัดแย้งทางการเมืองหรือความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างก็คืออีกฝ่ายที่เป็นฝ่ายรัฐบาลบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทุจริตแม้ถูกศาลพิพากษาแล้วก็นิรโทษกรรมได้ทั้งที่ผิดหลักนิติรัฐและนิติธรรมความขัดแย้งในทำนองนี้เป็นความขัดแย้งทางการเมืองที่ควรจะหยิบยกขึ้นมานิรโทษกรรมที่จะไปชี้แจงแล้วถามว่าความคิดนี้เอาอะไรมาอ้างก็การแถลงนโยบายของรัฐบาลเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 เขียนเอาไว้ว่ารัฐบาลจะมุ่งมั่นสร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยและถ้าจะดูย้อนหลังอีก3 ครั้งที่มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาศึกษานำไปสู่การที่จะนิรโทษกรรมเช่นในยุคของท่านดร.คณิต ณ นครปี 53-54 ในยุคของการรัฐประหารในปี 56-57 ที่ตั้งคณะปฏิรูปประเทศไทยที่เรียกว่าคณะปฏิรูปประเทศไทยนะครับสปท.สปท.ครับครั้งที่3ก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาในช่วงที่สสที่อยู่ในสมัยปี 62 ถึงปี 66 ก็ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาทั้ง3 ครั้งมีความคิดตรงกันว่าการชุมนุมทางการเมืองหรือแสดงออกทางการเมืองซึ่งนำไปสู่ก่อให้เกิดคดีความเนี่ยนะฮะและก็ถูกยิงตายก็มีถูกฆ่าตายก็มีถูกติดคุกก็มีพี่น้องประชาชนเหล่านี้ควรจะได้รับการนิรโทษกรรม
เพราะเห็นว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยใช้สิทธิความเป็นพลเมือง ครับ การนิรโทษกรรมที่ผ่านมา 23 ครั้งเนี่ยฝ่ายรัฐประหารทำรัฐประหารที่รัฐบาลทุจริตก็ดีหรือกระทำความผิดกฎหมายก็ดี เมื่อรัฐบาลเสร็จท่านก็จะอ้างขอการกระทำเพื่อชาติบ้านเมืองท่านก็นิรโทษกรรมของตัวท่านเอง ครับ และคณะและหรืออีก4 ครั้งที่พี่น้องประชาชนมีความคิดต่างไม่ว่าจับปืนออกไปอยู่ในป่าต่อสู้กับอำนาจรัฐในช่วงที่รัฐที่คอมมิวนิสต์เข้ามาแพร่ในประเทศไทย และหรือนักศึกษาที่ออกไปเคลื่อนไหวทางการเมืองจนกระทั่งถูกออกหมายจับถูกจำคุกถูกขังเหล่านี้ก็เคยนิรโทษกรรมขึ้นมาแล้ว ครับ 4 ครั้งรวมเป็น 23 ครั้ง เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลประกาศนโยบายว่ามุ่งมั่นสร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยซึ่งจะนำไปซึ่งความร่วมมือร่วมใจกันในการพัฒนาประเทศชาติ ครับ ถามต่อครับด้วยความห่วงเวลาของการชุมนุมไล่เลียงมาตั้งแต่ 1 มกราคม 2548 ถึงปัจจุบันนะไฮไลท์เนี่ย148 จนถึง 5657 เนี่ยแนวทางยังพอจะทิศทางพอจะคุยกันได้เพราะกรอบค่อนข้างจะตรงกัน แต่ 2563 จนถึงปัจจุบันเนี่ยของกลุ่มเยาวชนกลุ่มคนรุ่นใหม่ 3 นิ้ว มีเรื่องการเคลื่อนไหวมาตรา 112 116 เข้าไปด้วย ซึ่งการเชิญไปนี่ตัวแทนเขาก็มาไอลอก็มาศูนย์ทนายสิทธิ์ก็มาเขาก็คงจะหยิบเอาเรื่องของ 112 นี่มานิรโทษกรรมด้วย แบบนี้คุณถาวรจะเสนอหรือว่ามีแนวคิดว่าจะไปด้วยกันได้ไหมฮะหรือว่าต้องเป็นยังไงบทสรุปมันจะเป็นอย่างไรครับ ผมไม่เห็นด้วยที่จะให้นิรโทษกรรมผู้ที่กระทำความผิดตามมาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาเพราะนั่นไม่ใช่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง ครับ แต่มูลเหตุจูงใจของคนกระทำความผิดมาตรา 112 ต้องการลบล้างสถาบันนี่คือคำวินิจฉัยที่ปรากฏอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ ครับ หรือแม้แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งที่ได้มีมติในวันนี้ก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยว่าจะยุบพรรคการเมืองพรรคนั้นหรือไม่ การกระทำความผิดตามมาตรา 112 เป็นการกระทำความผิดต่อความมั่นคงแห่งรัฐซึ่งเป็นบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติขึ้นมาเพื่อที่จะคุ้มครองประมุขแห่งรัฐและประมุขของรัฐทุกรัฐในโลกนี้เขาก็จะมีกฎหมายพิเศษที่จะคุ้มครองลงโทษผู้กระทำความผิดหนักกว่าการกระทำความผิดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรืออาฆาตมาตร้ายบุคคลธรรมดาดังนั้นการที่จะอ้างว่าการเคลื่อนไหวของเขาในการแก้มาตรา 112 เป็นการปฏิรูปสถาบันนั้นไม่ใช่ฮะแต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยจะใช้เยาวชนจะใช้เด็กเป็นเครื่องมือและใช้เป็นสะพานนำไปสู่การดำเนินการให้ประสบความสำเร็จตามที่เขาคิดดังนั้นการกระทำความผิดในมาตรา 112 ไม่ใช่เป็นมูลเหตุจูงใจทางการเมืองแต่เป็นการล้มล้างสถาบันตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าเป็นบรรทัดฐานอยู่แล้วครับแม้นทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะพยายามเสนอผ่านคณะกรรมาธิการวิสามัญแต่เชื่อว่าในบทที่สุดของการนำไปพิจารณาผลของการศึกษาก็ไม่น่าจะมีใครได้เห็นด้วยหรือว่าเอาด้วยกับเขาแน่นอน 100% ใช่ไหมฮะผมดูจากการฟอร์มทีมรัฐบาลก่อนหน้าที่รัฐบาลนี้จะเกิดครับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งชูเอาประเด็นนโยบายของรัฐบาลก็คือการแก้มาตรา 112 แต่ปรากฏว่าพรรคอื่นๆไม่เอาด้วยเมื่อพรรคอื่นๆไม่เอาด้วยพรรคนี้ก็น่าจะเป็นพรรคที่โดดเดี่ยวครับเสียงในสภาเรื่องของนำเสนอประเด็นนี้เพื่อที่จะนิรโทษกรรมเพราะฉะนั้นเสียงข้างมากในสภาสสในสภาก่อน11 กันยา 66ก็จะเป็นสสชุดเดิมความคิดอุดมการณ์ของสสเหล่านั้นที่มาทำหน้าที่ยกมือในสภาว่าจะให้นิรโทษกรรม 112 หรือไม่ผมคิดว่าเขายังคงไม่เห็นด้วยส
สุดท้ายครับสั้นๆครับนิรโทษกรรมครั้งนี้จะเอื้อประโยชน์ให้คุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านได้ไหมครับผมมั่นใจจากแนวความคิดที่ศึกษามาในห้องประชุมของคณะกรรมการชุดนี้ ครับ การกำหนดแนวทางที่จะออกพรบนิรโทษกรรมให้กับคนที่ส่อว่าทุจริตหรือฐานที่พิพากษาไปแล้วว่ามีส่วนร่วมกับการทุจริตหรือสนับสนุนการทุจริตนี่ไม่น่าจะออกเหมือนกับปี 2556 ต่อเนื่องถึง 57 ประวัติศาสตร์ไม่น่าจะซ้ำรอยถ้าซ้ำรอยอีกแสดงว่าเขาหาเรื่องที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งอันยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งถือว่าดูถูกมวลแล้ว มหา มั่น ประ ใจ ชาช ว่าน ไม่น่าจะออกแนวนั้น แต่แนวสุดซอยเหมือนอย่างที่เคยออกมาแล้วนะครับบทเรียนเขาก็เคยเจอมาแล้วนะฮะถูกต้องครับถูกต้อง เอาละครับเวลาหมดพอดีขอบคุณคุณถาวรนะครับวันนี้ได้มาเติมข้อมูลโอ้โหครบถ้วนชัดเจนมากนะครับขอบคุณนะครับคุณถาวรครับขอบคุณครับคุณอุดรและก็ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับคุณถาวรเสนเนียมนะครับเป็นอดีตแกนนำกปปสค่อนข้างชัดเจน112ไม่เอาด้วยแน่นอนและที่สำคัญเชื่อว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้นะฮะผลของการศึกษาไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับคนที่โดนคดีทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะคนที่ถูกศาลตัดสินแล้วแน่นอน ส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะไปดูมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ